อัปเดตการกลับมาของเมตาคอมโบหยุดเวลา 5 วินำทีมโดยโคลาโบสปายแฟมิลี่จะต้องจัดทีมอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับมาพบกับผมแมคโครชาแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่ง จัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า 8 ปี จะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจน้ำการค้าเท่านั้น มาครับหลังจากที่เข้าสู่การอัปเดตโคราโบสปายแฟมิลี่กว่าระยะเวลา 2 สัปดาห์นี้เรนเจอร์ตัวใหม่คู่เทพที่มาพร้อมกับคอมโบหยุดเวลา 5 วิที่ห่างหายกันไปนานกว่า 1 ปีครึ่งนะครับผมล่าสุดนี่คือโคราโบดิจิมอนในช่วงกลางปีที่แล้วเลยนั่นเองครับที่มีหยุดเวลา 5 วิในความสามารถ 9 ดาวเนาะและในรอบนี้โคราโบสปายแฟมิลี่เขากลับมาพร้อมกับคอมโบหยุดเวลา 5 วิในตำนานหลังจากที่เราทำการใช้คอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยทดแทนและณขณะนี้ผ่านมากว่าระยะเวลา 2 สัปดาห์แล้วเนาะหลายๆทีมน่าจะมีการเปิดใช้งานลองปั้นลองใช้น่าจะลงล็อกในทีมกันเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาทำการอัปเดตทีมเมตาปัจจุบันล่าสุดว่าโคราโบสปายแฟมิลี่นี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมแล้วจะต้องจัดทีมอย่างไรในการหันกลับไปใช้คอมโบเมตาดั้งเดิมอย่างหยุดเวลา 5 วิที่ตัวเก่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากมายพี่พอจะใช้ในเมตาปัจจุบันไหวแล้วนั่นเองนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นทีมของคุณวัดก่อนเลยละกันนะครับผมหน้าตาทีม10 ตัวของเขาก็ประมาณนี้นั่นเองเนาะโดยก่อนจะไปอธิบายรายละเอียดนะครับผมขอแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 รูปแบบในการจัดทีมก่อนเนาะรูปแบบที่ 1 นี้คืออย่างของคุณวัดนี้ครับจะเห็นได้เลยว่าเป็นทีมทั่วๆไปที่ไม่มีตัวของแชมเปญมืด NFT ที่มี 550 ตัวภายในเกมเท่านั้นนั่นเองส่วนอีก 2 แบบนะครับผมจะเป็น ID ที่มีแชมเปญมืดอยู่ใน ID เนาะเขาก็จะเอามาลงทดแทนแล้วก็บางทีมจะเอาบอสมืดออกจากทีมไปนั่นเองเนาะและบางทีมเนี่ยมีทั้ง2ตัวใช่ไหมก็ใส่รวมใช้กันทั้ง2ตัวก็มีให้เห็นเหมือนกันนั่นเองเนาะเอาแบบแรกกันก่อนครับของคนทั่วไปที่ไม่มีแชมเปญมืดอยู่ใน ID น่าจะนำไปประยุกต์ใช้กันได้ง่ายมากที่สุดนั่นเองนะครับว่าจะต้องจัดทีมกันอย่างไรนั่นเองเนาะในการที่เอาอยู่เวลา 5 วิผสมกับเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองเนาะใครที่จำสูตรหลักดั้งเดิมที่ผมเคยสอนกันไปในคลิปอัปเดตเมตาทุกๆเดือนว่า4 บวก 3 บวก 2 บวก 1เนี่ยถามว่ายังพอใช้ได้ไหมจริงๆก็ยังพอใช้งานได้อยู่ครับหากใครยังเทไปทางเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยล้วนๆอยู่นั่นเองเนาะแต่ถ้าหากใครอยากตามเมตาปัจจุบันนะผมมันมีการเปลี่ยนแปลงไปสักเล็กน้อยนะครับขอให้ยกเลิกสูตรในหัวนี้ทิ้งออกไปได้เลยนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวของจตุรเทพของเราครับได้สูญสลายหายไปหมดแล้วนะครับผมเหลือแต่เรนเจอร์ที่เขาอยากจะต้องนำมาใช้งานแบบจริงๆจังๆปกติแล้วเนี่ย4จตุรเทพของเรานะครับจะมีตัวบอสมืดนอกกฎหมายใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวของโคนี่สล็อตโนซึ่งหายไปจาก ID เรียบร้อยแล้วเจ้าเรมก็ไม่มีอยู่แล้วเช่นเดียวกันและรวมกระทั่งถึงบาวร็อกด้วยนะครับเหลือแต่บอสมืดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนั่นเองแถมล่าสุดเนี่ยก็มีตัวของมูลกับปากกับตัวของโสมเนี่ยมาเสริมใน4จตุรเทพก็กลายเป็น6ตัวไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะถ้ากับว่าณตอนนี้ก็คือไม่เหลือเขาโครงเดิมเลยนั่นเองนะครับผมก็เลยให้ลบออกจากหัวทิ้งไปเนาะแล้วมาเรียนรู้สูตรใหม่กันดีกว่านะครับผมในเวอร์ชันที่มูลกับปะนั้นค่อนข้างที่จะมี Impact กับเกมมากๆสำหรับ Damage ทางคริเนาะตัวชนก็เลยต้องพอมีใช้พอสมควรครับโดยเฉพาะความสามารถดื้อด้านในความสามารถ 9 ดาวที่ควรจะต้องเลือกมาใช้งานกันอย่างน้อย1ตัวต่อ1ทีมนั่นเองนะครับผมใครไหว2ตัวก็2ตัวแบบของคุณวัดได้ครับผมใช้ทั้งเดนจิใช้ทั้งตัวของยอเลยนั่นเองทำให้นะตอนนี้ภายในทีมเนี่ยมีตัวชนหลักๆอยู่ทั้งหมด2ตัวละครด้วยกันนั่นเองครับผมนับ2นะต่อมาตัวดาเมจภายในทีมเนี่ยจะต้องมีสักกี่ตัวดีถึงจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผม1เลยต้องมีบอสมืดแน่นอนละครับขาดไปไม่ได้มีจอทักษะมืดออกมาช่วยซ้ำเติมให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแม้มันจะโดนเนื้อตามการเวลาที่ผ่านมาทำให้ความแม่นมันลดลงอย่างหวบหาบนั่นเองนะครับผมและถัดมาอีก1ตัวนั่นคือมูลกับปะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าขาดไปไม่ได้เช่นเดียวกันในเมตาปัจจุบันนั่นเองเนาะ2ตัวดาเมจแล้วนะครับผมไหนมาดูทีมฝั่งนี้ซิและมีตัวที่3เป็นเจ้า Power ครับผมและเสริมมาด้วยรูเดียสอีก1ตัวครับผมถ้าเกิดว่ามีตัวดาเมจสูงถึง4ตัวละครด้วยกันเนาะตัวชน2
ตัว damage 4 ตัวนะครับถัดมาเป็นตัวป่วนกันบ้างครับผม1เลยรอนแสงครับผมนะเข้ามาแทนตัวของบาวร็อกในช่วงที่ผ่านมาหลายทีมแล้วแต่ณขณะนี้เรียกได้ว่าหลายคนเลือกใช้เป็นอันดับแรกเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมถัดมาครับตัวใหม่ล่าสุดโคราโบสปายแฟมิลี่นั่นคือเจ้าอาเนียลำนำแล้วยวนสูงสุดถึง4ตัวจากการปลดพรสวรรค์มานั่นเองครับผมตัวป่วน2ตัวแล้วนะและดูทีมแรกซิมีตัวป่วนอีกหรือเปล่ามีโสมอีก1ตัวครับผมตัวนี้ผมจะไม่นับเป็นตัวชนนะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกับตัวชนตัวใหม่ๆยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างที่จะเปราะบางมากพอสมควรเลยแม้คุณจะใส่เกียร์เต็มก็ตามยกเว้นแต่ว่าคุณอยู่ลีกไม่สูงมากเนี่ยอาจจะพบเจอมันแล้วค่อนข้างถึกซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยมันเกิดมาจากความสามารถของมันครับผมนั่นคือการกระเด็นปั่นป่วนสายวิบที่เป็นตัวดาเมจหลักให้กับหลายๆทีมนั่นเองนะครับผมและรวมกันถึงสกิลซันศัตรูในสกิลที่1นี้และยังมาพร้อมกับสกิลบัฟที่ส่งเพื่อนกระโดดข้ามไปกลุ่มหน้ารับดาเมจแล้วก็ลดระยะโจมตีของศัตรูอีกด้วยนั่นเองนะครับผมถือว่าโดยรวมทั้งตัวมันเนี่ยภาพรวมคือปั่นป่วนมากกว่าเอามาแทงซะอีกส่งผลให้เรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยมันป่วนฝ่ายตรงข้ามจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถทำดาเมจฆ่ามันตายได้ลงได้โดยง่ายเองมันก็เลยดูเหมือนว่าตัวมันค่อนข้างถึกนั่นเองนะครับถ้ากับว่าตอนนี้มีตัวป่วนกี่ตัวโสม1ใช่ไหมแล้วก็มีอาเนียกับรอนเป็น3ตัวเนาะถ้ากับว่าตัวชน2ตัวดาเมจ4ตัวแล้วก็ตัวป่วนอีก3ตัวละครด้วยกันนะรวมไปกี่ตัวแล้ว2 บวก 4 บวก 3ได้9ตัวครับผมและปิดท้ายด้วยตัวบินดุ1ตัวนั่นเองเนาะท่องเอาไว้ในใจเสมอเลยนะครับว่าอยากให้ทีมหยุดเวลา5วิแข็งแกร่งเนี่ยต้องใส่บินดุมาด้วย1ตัวเสมอเลยนั่นเองเนาะเหตุผลเป็นเพราะอะไรนะครับเราจะต้องมีการกดดันทางภาคอากาศเพิ่มเติม1ตัวนั่นเองทำให้ฝั่งบุกที่จะต้องมาตีเนี่ยเขาต้องเอาตัวกันบินมาอย่างน้อย1ตัวแน่นอนครับทำให้สล็อตเขาเหลือเพียงแค่9ช่องเท่านั้นในการใส่เรนเจอร์ตัวอื่นเนาะลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามหรือลดตัวป่วนฝ่ายตรงข้ามลงไปนั่นเองนะครับส่งผลให้ทีมของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นโดยทางอ้อมนะครับผมประกอบกับอาจจะบังคับให้เขาเนี่ยรีบกดไอเทมได้โดยเร็วนะครับผมหากเขายังปล่อยตัวกันบินไม่ได้ไม่มากพอหรือว่าตัวกันบินเขาโดนหยุดเวลา5วิพอดีอย่างเงี้ยตัวบินเราก็ยิ้มหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนี่จึงเป็นทีม10ตัวของคุณวัดในเวอร์ชั่นที่มีบอสมืดแต่ไม่มีแชมเปญมืดนั่นเองและก็ไม่ได้มีทีมเดียวนะครับผมมีอีกหลากหลายทีมที่ไม่มีแชมเปญมืดเหมือนกันเนาะยกตัวอย่างอีกสัก1ทีมและการเป็นทีมของคุณนารูมินั่นเองนะครับผมไหนมาดูหน่อยซิว่าหลักสูตรของเราใช้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมอย่างของคุณนารูมิเนี่ยตัวชนเขาเลือกใช้เพียงแค่ยอเพียงตัวเดียวครับเขาไม่ได้ใช้2ตัวหรือ3ตัวนั่นเองเนาะเอาตัวเดียวเพียวๆล้วนๆเชื่อใจสุดๆนะครับผมก็คือต้องพึ่งคอมโบหยุดเวลา5วินี้เพิ่มมากขึ้นเพื่อลดจำนวนฝ่ายศัตรูรวมกระทั่งถึงเรนเจอร์ตัวป่วนภายในทีมตัวอื่นอีกด้วยเองครับไหนมาดูซิว่ามีตัวป่วนทั้งหมดกี่ตัวด้วยกันอันหนึ่งครับผมโสมขาดไปไม่ได้แน่นอนนะครับผมและมีตัวอะไรอีกตัวที่2ครับโคนี่สล็อตคัมแบ็กกลับมาอีก1ครั้งภายในทีมท็อปตำนานนั่นเองยังไม่ได้ห่างหายกันไปไหนนะครับผมแล้วก็มีรอนแสงนะครับแล้วก็ตามมาด้วยตัวของอาเนียและยังไม่พอยังมีเซนคูอีก1ตัวครับผมเท่ากับว่าลดตัวชนแต่ไปเพิ่มตัวป่วนแทนทำให้ทีมมันยืนอยู่ได้อีก1ครั้งนั่นเองนะครับผมกลายเป็นว่ามีตัวป่วน5ตัวละครเลยด้วยกันนั่นเองเนาะส่วนตัวดาเมจภายในทีมละ1ครับผมพาวเวอร์ครับยังขาดไปไม่ได้อยู่เหมือนกันเนาะ8ลดต้านแล้วก็ดาเมจสกิลค่อนข้างหนักหน่วงเนาะแล้วก็ถัดมาเป็นตัวของมูลกับปะผมไม่ว่าจะดาเมจสกิลหรือดาเมจทางครีนี่ก็ค่อนข้างตีหนักเฉกเช่นเดียวกันเองขาดไปไม่ได้เหมือนกันเนาะและปิดท้ายด้วยบอสมืดนอกกฎหมายที่มีเจาะทักษะนั่นเองนะครับแล้วก็เกือบลืมไป1ตัวครับผมสำหรับเจ้ารูเดียนนะครับที่มาทั้งเสริมดาเมจแล้วก็เพิ่มคอมโบหยุดเวลา5วิในตัวด้วยครับถ้าเกิดว่าตัวดาเมจนี่มีถึง4ตัวละครจะเห็นได้ว่าทีมคุณนารูมิมีสูตรการจัดทีมไม่เหมือนกับของคุณวัดโนแม้จะไม่มีแชมเปญมืดเหมือนกันก็ตามแต่นะครับผมถึงได้บอกว่าทีมล่าสุดปัจจุบันตามเมตานะมันไม่ได้ฟิกว่าจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเป๊ะ100%นะครับถ้าคุณลดตัวชนน้อยลงครับตัวป่วยต้องเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ทีมคุณยืนอยู่รอดได้นั่นเองนะครับผมและต่อมารูปแบบที่2ครับผมเป็นรูปแบบของคนที่เป็นหัวแถวของเรานั่นเองก็คือคนที่มีแคมเปญเมื่อติด ID ครับผมนะสุรต่านประจำเกมนี้เลยก็ว่าได้เพราะตัวหนึ่งนี่ก็ราคาไม่ใช่น้อยๆในปัจจุบันนั่นเองเนาะเพราะว่าเทรดไม่ได้แล้วด้วยนะครับต้องขายยก ID เท่านั้นนั่นเองนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเมื่อมีแชมเปญมืดใช้งานเนี่ยเขาก็ไม่เอาบอลมืดมาลงสนามเช่นเดียวกันเนาะเพราะเดือนนี้นี่เห็นชัดมากที่สุดเลยครับตลอด1ปีที่ผ่านมานี่อาจจะบางคนรู้สึกบ้างบางคนไม่รู้สึกบ้างนะครับผมตามลีกที่อยู่นั่นเองเนาะแต่ล่าสุดนี่คือชัดที่สุดเลยครับผมไม่ว่าจะลีกไหนๆเนี่ย
เนี่ยคุณน่าจะรู้สึกกันแน่นอนว่าบอสมืดเนี่ยมันยิงศัตรูไม่ค่อยโดนของความแม่นลดลงไปโดนเนื้อตามกาลเลยเวลาที่ผ่านมาแล้วนั่นเองผมตลอด1ปีที่มันออกมานั่นเองเนาะอาจจะต้องถึงเวลาการพักผ่อนของมันบ้างแล้วในบางทีมนั่นเองนะครับผมแต่แชมเปญมืดนี้ไม่มีถดไม่มีถอยจริงๆครับผมอาจจะเป็นเพราะตัวราคาแพงด้วยก็ได้แล้วก็เป็นตัวลิมิเต็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะจากสกิลที่1ที่ยิง999จุดนะครับประกอบกับมันมีอัปเกรดท่าเสริมเนาะแล้วก็มีตัวของดาบราชาระเข้เพิ่ม N% Damage และอีกทั้งปัจจุบันล่าสุดยังมีถุงมือเจาะทักษะอีกนะครับผมถ้ารวมกัน3เซตนี้บอกได้เลยว่าแชมเปญมืดนี่ก็ยิงกันจนพรุนนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้บอสมืดเลยก็ได้เองครับและความแม่นมันก็ไม่เป็น2รองใครเชกเช่นเดียวกันนั่นเองนะเนื่องมาจากว่าโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยบอสมืดที่ออกมานะครับเขาเอามาแก้ปัญหาจากการที่ตัวแชมเปญมืดเนี่ยมีใช้แค่บางทีมทำให้บางคนเนี่ยไม่สามารถสู้ได้มันแข็งแกร่งจนเกินไปเนาะเขาเลยออกบอสมืดมาเพื่อใช้เป็นตัวแทนของแชมเปญมืดในสำหรับคนที่ไม่มีตัวมันนั่นเองนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยแชมเปญมืดนั้นได้ไปต่อไงแต่บอสมืดสำหรับบางทีมเขาเห็นว่าประโยชน์มันลดน้อยลงก็สู้ไปเอาตำแหน่งนั้นเนี่ยไปใส่เรนเจอร์ตัวอื่นจะดีมากกว่านั่นเองโน้นไหนมาดูหน่อยสิว่าตัวชนกี่ตัวด้วยกันครับทีมนี้ใช้2ตัวครับและใช้เป็นตัวของยอคู่กับอควานั่นเองเนาะที่เลือกอความาไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีดื้อด้านอะไรนะครับตัวมันไม่ได้มีติดตัวแต่มันเป็นเพิ่มคอมโบหยุดเวลา5วินั่นเองครับผมและตัวมันก็ยังมีความถึกและความแข็งแกร่งเหลืออยู่นั่นเองนะครับถัดมาครับผมสำหรับตัวป่วนมีกี่ตัวกันอันหนึ่งครับผมนะเป็นราวโสมของเรานะครับต่อมาครับรอนแสงนะครับผมตัวที่2นะครับแล้วก็ตัวที่3เป็นตัวของอาร์เนียครับผมและตัวที่4ก็เป็นตัวของเอนจินครับใช้ความสามารถกันเป็นหลักที่เห็นคนเลือกใช้งานเนาะส่วนสกิลดาเมจที่ทำการรวบสตันศัตรูนี่เป็นของแถมซะมากกว่านั่นเองเนาะถ้าเกิดว่ามีตัวป่วนทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันนั่นเองเนาะและถัดมาครับสำหรับตัวดาเมจครับผมมีตัวอะไรกันบ้าง1ครับแชมเปญมืด2ครับผมมูนกับปะและ3ครับผมพาวเวอร์นั่นเองครับผมไม่งั้นแล้วดาเมจทีมมันจะเหลือแค่2ตัวหากคุณไม่ใส่พาวเวอร์มาครับและปิดท้ายด้วยตัวของบินดุเพื่อเอามากดดันทางภาคอากาศอย่างที่เอาอธิบายกันไปนั่นเองและถ้าหากคุณเป็นคนรักพี่เสียดายน้องนมมีทั้งบอสมืดอยู่แล้วและแชมเปญก็ไม่ได้ขาดหายไปแต่อย่างใดครับก็อยากใช้มันทั้ง2ตัวเลยก็จัดทีมออกมาในรูปแบบที่3นี้นั่นเองครับผมแบบผสมนะครับไหนดูซิว่ามีตัวชนกี่ตัว1เลยครับผมมีเจ้ายอฟอร์เจอร์ตัวใหม่เป็นตัวชนเนาะและก็มีเพียงแค่1ตัวเท่านั้นเองครับถือว่าเชื่อใจพอสมควรเลยเนาะเพราะว่าเขาน่าจะเลือกเป็นรีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮือกสุดท้ายมาแล้วเนาะบางคนที่ยังเห็นว่าไม่ได้ใช้เฮือกสุดท้ายเพราะว่าตัวรีหมดนั่นเองผมต้องรอได้ตัวรีเพิ่มเติมกันมาเดี๋ยวเขาก็คงจะรีให้เห็นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างโคนหรือเฮือกสุดท้ายก็ตามแต่ครับอันนี้ตัวชน1ตัวเท่านั้นเนาะถัดมาครับดูตัวป่วนกันบ้างมีกี่ตัวกันโสม1ตัวนะครับผมมีอาเนียเป็นตัวที่2นะครับแล้วก็มีรอนเป็นตัวที่3ครับผมใช้ตัวป่วน3ตัวเท่านั้นเองเนาะและถัดมาครับผมตัวดาเมจในทีมมีกี่ตัว1กับปะขาดไม่ได้แล้วก็มีแชมเปญมืดมีบอสมืดมีรูเดียสนะครับแล้วก็มีพาวเวอร์เองมีทั้งหมด5ตัวละครด้วยกันเนาะเป็น1 3 5และสุดท้ายปิดท้ายด้วยตัวกันบินนั่นเองครับเขาไม่ได้ใช้ตัวบินเขาเลยเลือกกันบินอย่างบอสผู้กันมาเคาน์เตอร์บินดุโดยเฉพาะนั่นเองเห็นไหมว่าพอตัวชนลดลงเหลือเพียงแค่1ตัวเท่านั้นเนี่ยตัวดาเมจในทีมก็ต้องเพิ่มขึ้นหรือจะไปเน้นทางปั่นป่วนเพิ่มขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะเพื่อให้ทีมเนี่ยมันยังคงเล่นได้อย่างสมดุลเหมือนปกตินั่นเองนะครับและจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าทีมไหนที่มีรูเดียสหรือว่ามีตัวของอควาเนี่ยเขาน่าจะเป็นทีมประเภทที่ว่าค่อนข้างอยากให้มีหยุดเวลา5 วิเพิ่มภายในทีมนั่นเองเนาะเพราะว่าหลักๆเนี่ยก็จะมีเจ้าอาเนียใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับมีเจ้ายอใช้กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นตัวใหม่และมีหยุด5 วิ2ตัวเนี้ยไม่มีขาดแน่นอนนะครับผมแต่ตัวที่เสริมมาเป็นหยุดเวลา5 วิตัวที่3หรือตัวที่4นะก็ต้องไม่เป็นอควาก็ต้องเป็นตัวของเจ้ารูเดียสแทนนั่นเองนะครับที่เหลือหลักๆจะเน้นตัวป่วนแล้วก็ตัวชนกันนั่นเองนะครับผมและบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าใช้หยุดเวลา5 วิคอมโบแค่3-4ตัวเนี่ยมันจะเพียงพอหรอเพราะว่าตัวใหม่ๆในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ออกหยุด5 วิกันเยอะใช่ไหมโคโรโบรอบนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นในการคัมแบ็กกลับมาของหยุดเวลา5 วิเนาะมาลองดูกันดีกว่าว่าทีมนี้ที่มาตีเราเนี่ยจะโดนหยุด5 วิไปขนาดไหนกันหลังผ่านไปแล้ว10 วินาทีครับผมมาถึงเขาเริ่มกดอมตะก่อนเลยนะครับเกรงกลัวตัวของมูนกับปะสอยตายหมดนะครับเพราะว่าคริค่อนข้างแรงหยุด
เวลา5 วิเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผมนะหยุดไปแล้ว2ตัวเนาะแต่เมื่อกี้นี้มีการหยุด5 วิตัวหนึ่งก็เลยรอดไปนะครับแล้วยังไงดีแค่2ตัวถูกต้องไหมยังนะเริ่มติดอีก1ครั้งแล้วนะครับผมกดแช่ไปก็ยังไม่สามารถกำจัดได้แล้วก็เริ่มติดกันแบบถี่มากขึ้นเนาะแต่จะเห็นได้เลยว่าไม่ได้ติดตู้มเดียวหมดทั้งทีมขนาดนั้นเนาะมีสลับกันติดไปนั่นเองนะครับผมติดแบบน่ารำคาญนะว่าง่ายๆนะไม่ได้แบบว่าถึงกับสู้ไม่ได้ยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มเกมอะไรขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองนะครับผมต้องรอตัวเกมเนี่ยออกตัวใหม่ๆเพิ่มมามากขึ้นแล้วมันจะคัมแบ็กกลับมาแบบเต็มรูปแบบอีก1ครั้งนั่นเองแต่แค่นี้บอกได้เลยว่าก็สู้ลำบากแล้วนั่นเองครับผมจนกระทั่งพ่ายแพ้ไปและบางคนเนี่ยมาดูคลิปนี้อาจจะเริ่มหวั่นใจกับตัวของบอสมืดหรือโคนิสลอตที่เฮ้ยเป็นจตุรเทพแต่ต้องถูกถอดออกเนี่ยผมเพิ่งปั้นมาหรือในอนาคตเนี่ยผมกำลังจะปั้นแล้วเนี่ยกบพึ่งพร้อมเนี่ยคุ้มค่าอยู่หรือเปล่ามาดูพีรอบนี้กันดีกว่าครับเห็นไหมโอ้โหเริ่มต้นมาโคนิสลอตสตันให้ก่อนเลยทั้งทีมนะครับผมฝั่งรับสตันใส่ฝั่งบุกเป็นยังไงบอกแล้วฝีมือไม่มีตกนะครับผมไม่ได้โดนเนิร์ฟแต่อย่างใดด้วยนะครับเพียงแต่ว่าที่ในทีม10ตัวเนี่ยมันเต็มครับผมตัวไหนที่จำเป็นน้อยที่สุดเขาก็ต้องเอาออกไปก่อนโน่นแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาอยากจะหันเหไปทางคอมโบหยุดเวลา5 วิมากกว่าเนี่ยเนาะไอ้พวกบอสมืดหรือโคนิสลอตเนี่ยมันเป็นคอมโบตัดแรกครับผมทุกทีที่บังคับใส่ในทีมมาเพราะว่าตัวมันแข็งแกร่งแล้วไม่มีตัวที่มาทดแทนในตำแหน่งมันได้นั่นเองเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีตัวที่ทำหน้าที่คล้ายคลึงกันแล้วของเขาก็เอามาใส่แทนที่ได้เองเนาะพวกตัวที่คอมโบไม่เกี่ยวข้องกันเนี่ยเขาก็ต้องเอาออกไปก่อนเป็นอันดับต้นๆนั่นเองนะครับตามปกติของทีมเมตาท็อปต้นที่ต้องเลือกเล่นตัวใหม่ๆก่อนนั่นเองนะเพราะว่าสเตตัสเรนเจอร์ใหม่ๆก็ค่อนข้างสูงกว่าตัวเก่าเยอะเลยนั่นเองครับผมดูสิขณะใช้บาร็อกก็ยังมีการใช้งานอยู่ครับเมื่อกี้ลงไดเมจตุ้มเดียวหายไปยกทีมเลยก็มีให้เห็นนะครับเป็นไงบอกแล้วครับผมตัวเก่าไม่ได้โดนเนิร์ฟอะไรมากมายครับผมอย่างมากก็แค่เรื่องของความแม่นแล้วก็การข้ามกลุ่มหลังเท่านั้นนั่นเองเนาะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังใช้งานได้ดีเห็นไหมโอ้โหพอมาประกอบรวมกันเนี่ยดูดิเป็นยังไงล่ะก็ยังโหดเหมือนเดิมถูกต้องไหมครับดังนั้นแล้วเราหลีกทั่วๆไปหลีกชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องสนใจตำนานมากแล้วครับผมเขาออกเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องเอาออกครับถ้ามันยังแบกทีมของคุณได้เนาะเน้นเอาตัวเก่งๆมายำรวมกันก่อนนะครับและพอขึ้นหลีกสูงเนี่ยค่อยมาคำนึงว่าจะต้องเอาตัวไหนไม่จำเป็นออกบ้างนะครับแล้วก็ค่อยคำนึงถึงคอมโบเพิ่มมากขึ้นเอามาประกอบใส่ในทีมเพื่อให้ทีมเราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองดังนั้นแล้วหลักการจัดทีมทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณนี้นั่นเองเนาะอาจจะไม่ได้ฟิกตายตัวว่าต้องมีเท่านั้นเท่านี้เป๊ะๆเหมือนกับก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าผมค่อนข้างแบ่งชัดเจนนะว่ามีตัวชนกี่ตัวมีตัวป่วนกี่ตัวแล้วก็มีตัวดาเมจกี่ตัวนั่นเองเนาะใช้หลักการจัดทีมในรูปแบบนี้แทนนั่นเองเนาะแต่หลักๆที่เราเห็นเลยคือตัวชนจะน้อยๆหน่อยนะครับส่วนตัวป่วนกับตัวดาเมจเนี่ยจะสูงขึ้นหรือลดต่ำลงเล็กน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละทีมนั่นเองเนาะบางดีอาจจะมีดาเมจเยอะก็ไปเน้นทางดาเมจก็ได้บางทีมีป่วนเยอะดาเมจน้อยหน่อยก็ไปเน้นทางป่วนใส่เยอะๆแทนก็ได้เช่นเดียวกันเนาะมันทำให้ทีมสมดุลแล้วก็ยังเดินหน้าเล่นต่อไปได้ในลีกที่สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆในการนำไปประยุกต์ใช้กับ ID ของตัวเองได้นั่นเองนะครับและก่อนจะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย